นักก็บอกเคยหวันเพื่อลูกนั้นมีความสุขถึงทุกข์แม่ก็จะทนทำทุกอย่างเพื่อลูกต้องการอาจจะท้อในบางเวลาแต่ยังมีลูกอยู่ข้างกายพร้อมจะเป็นกำลังใจบ่หวั่นไหวต่อสิ่งใดหากดวงอาทิตย์ยังส่องแสง